สวัสดีครับพี่พีชแนลครับวันนี้ไปเจอเมาส์ตัวหนึ่งเว้ย Attack Shark Member Snake M2 คือจากกล่องเนี่ยมันเท่มากมันเป็นเมาส์ที่เท่มากดูรูปทรงหน้าตามันมีความคล้ายๆกับพวก Final Mouse เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าวัสดุตัวเนี้ยมันคือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูราคาเอาราคาที่ผมซื้อแล้วกันนะคือเขาจะมี2รุ่นเป็นรุ่นที่เมาส์อย่างเดียวกับเมาส์ที่แถมเคเบิลคอร์มันด้วยเพิ่ม101ราคาที่ผมซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,000 บาทนะครับอันนี้เราจะพูดถึงเมาส์ราคา 1,000 บาทนะครับในคลิปนี้นะครับมาดูกันว่า1,000 บาทได้อะไรบ้างแต่ผมบอกเลยมันเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ว้าวพอสมควรเลยคือแบรนด์ Member Snake เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ลูกของแบรนด์ Attack Shark นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเครือเดียวกันนะครับแล้วก็เหมือนแบบแตกย่อยออกมาทำเป็นแบรนด์ Member Snake ซึ่งเขาเคยมีรุ่น M5 มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของ Member Snake เหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ M2 ครับหน้าตาประมาณนี้คือมันมีความคล้ายๆกับพวกFinal Mouse เลยเนาะแล้วก็จะมี2สีคือขาวกับดำแล้วก็เป็นเมาส์ที่ไซส์ค่อนข้างเล็กครับลองดูพื้นด้านล่างไซส์เล็กนะครับเล็กพอสมควรเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะมี2รุ่นให้เลือกคือรุ่นที่เป็นเมาส์อย่างเดียวกับรุ่นที่แถมเคเบิลคอยตัวนี้นะครับราคาต่างกันประมาณ101พูดง่ายๆคือเคเบิลคอยเส้นเนี่ยราคา101นะครับก็ผมก็ดันสั่งเส้นนี้มานะครับก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการเคเบิลคอยก็สั่งแค่เมาส์อย่างเดียวครับถูกกว่า101แล้วก็ให้กริปเทปมาด้วยครับตัวนี้ตัวรับครับเป็นตัวรับนาโนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ตัวต่อขยายสัญญาณมานะครับซึ่งผมก็เอามาจากเมาส์อื่นมาเสียบนะสัมผัสแรกเป็นเมาส์ที่เล็กแล้วก็เบามากนะครับน้ำหนักช่างจริงตอนนี้ครับ43.3 กรัมถือว่าเบานะครับถือว่าเบาซึ่งไฮไลท์ของเมาส์ตัวนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์นะครับแต่ถ้าเกิดเราอ่านดีๆเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์คอนสตรักชั่นก็คือโครงสร้างข้างในน่าจะมีการแทรกวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์มาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าไอ้เปลือกข้างนอกเนี่ยมันผสมคาร์บอนไฟเบอร์มาหรือเปล่าแต่ด้วยราคาก็ไม่กล้าพูดว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ล้วนนะครับมันน่าจะมีการผสมคาร์บอนไฟเบอร์มานิดๆนะครับแล้วก็ผสมด้วยพลาสติก ABS ธรรมดาเพื่อประหยัดต้นทุนแหละนะครับด้วยราคาของเขาแต่เขาบอกว่าโครงสร้างข้างในมันน่าจะมีคาร์บอนไฟเบอร์แต่เท่าที่ผมบีบผมรู้สึกว่าอันนี้ผมบีบแรงๆนะบีบแรงมากเลยนะตัวเมาส์ไม่ยวบไม่เกิดเสียงกรอบแกรบอะไรเลยงานประกอบดีมากดีเกินราคาดีเกินเมาส์ราคา 1,000 บาทนะครับโครงสร้างแข็งแรงมากถือว่าโอเคมากอะแล้วก็จากภาพโปรโมทอะรู้สึกว่ามันจะมีความเงามีความสวยมากเลยแต่ของจริงรู้สึกว่าสีมันจะดรอปกว่านั้นนะครับของจริงสีมันจะไม่ได้เงานะครับหน้าตามันประมาณนี้เลยเรื่องไซส์ของตัวเมาส์ครับตัวเมาส์มีความเล็กๆไม่ใหญ่มากครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Hiscan Hyperlight นะครับหรือว่าทรงพวก ATK F1 นะครับไซส์หน้าตาประมาณนี้เลยครับเจ้า M2 เนี่ยมีความเล็กกว่า Hyperlight อีกนะแต่ไม่ใช่ความเล็กที่แตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันประมาณมิล2มิลนะครับถือว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเช่นกันอีกตัวนะครับผมขอเปรียบเทียบกับ Superlight Mini แล้วกันนะครับ Superlight 2C ก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับเจ้า 2C มีความใหญ่กว่านิดๆนะครับแต่โดยรวมเป็นเมาส์เล็กทั้งคู่นะครับแล้วก็เจ้า M2 เบากว่าแบบเห็นได้ชัดเหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่หน้าตาเหมือน Final Mouse ครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Final Mouse มันจะมีความคล้ายๆกับ Ultralight X Size Small นะครับไซส์เล็กสุดนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยเพียงแต่ว่าเจ้า M2 จะมีความสูงกว่าแบบเห็นได้ชัดเหมือนกันครับคือด้วยทรงของตัวเมาส์รู้สึกว่ามันจะมีความเซฟมากเลยคือใครมาจับก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรครับสามารถจับได้ง่ายแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นไซส์เล็กก็แน่นอนคนที่มือเล็กเนาะจะจับแบบปาล์มกริปคอกริปฟิงเกอร์ทิปก็ได้หมดส่วนคนมือใหญ่แบบผมครับฟิงเกอร์ทิปออนลี่ครับฟิงเกอร์ทิปเท่านั้นเลยแล้วก็ค่อนข้างเป็นเมาส์ที่พริ้วพอสมควรคือมันเบานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงของเนื้อพลาสติกคือด้วยความที่เรามือใหญ่เวลามาจิกตัวเมาส์บีบตัวเมาส์แรงๆนะครับตัวเมาส์ไม่เกิดอาการยวบอะไรทั้งสิ้นอันนี้ชื่นชมในเรื่องของงานประกอบนะครับแล้วก็ที่ผมชมอย่างหนึ่งเลยคือตัวเมาส์มันมีความทั้งเบาทั้งลื่นฟีดเมาส์ตัวนี้ครับเขาใช้เป็นฟีดเมาส์แบบดับเบิลเลเยอร์คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยใช้ฟีดเมาส์ตัวนี้มาก่อนหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะเคยแหละพวกเมาส์รุ่นใหม่ๆเขาจะใช้ฟีดเมาส์ที่มันเหมือนจะเป็น2ชั้นมันจะไม่ใช่เทฟลอน 100% ธรรมดานะครับมันจะมี2ชั้นอยู่ข้างในฟีดตัวเนี้ยรู้สึกว่าทั้งทนทั้งลื่นนะครับพวกเมาส์รุ่นใหม่ๆตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมาเป็นฟีดแบบนี้หมดแล้วนะครับพื้นผิวตัวนี้เขาบอกว่าเคลือบไอโคตติ้งมานะครับก็รู้สึกเย็นๆหนึบๆดีนะครับไม่ลื่นนะครับพื้นผิวตัวนี้ถือว่าโอเคไม่มีประเด็นอะไรนะครับโหมดการเชื่อมต่อ3โหมดซึ่งสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยเซนเซอร์ครับ3395 Pro นะครับก็ตามราคาแหละเมาส์ 1,000 ก็3395ก็ดีแล้วนะครับดีที่ไม่ไปใช้3311ด้วยซ้ำชิปเซตครับเป็น Nordic BK52820 ครับซึ่งก็เป็นชิปเซตที่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นักแต่ก็เท่าที่ได้ลองใช้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้เจอเรื่องของเมาส์หลอนไม่ได้เจอเรื่องของการส่งสัญญาณที่ล่าช้าอะไรทุกอย่างทำงานได้ปกติครับสวิตช์คลิกตัวนี้เป็น Omron Micro Switch ครับน้ำหนักการคลิกค่อนข้างเบาครับค
คือสแปมเมาส์ได้รัวมากครับใช้แรงไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ที่กดง่ายพีทาวเวลโพทาวเวลรู้สึกว่าไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะครับสวิตช์นี้ผมถือว่าผ่านนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญครับแล้วก็พื้นผิวตรงเนี้ยพื้นผิวจุดคลิกของเรามันจะเหมือนเป็นร่องเล็กๆรู้สึกว่าสักนิ้วดีรู้สึกว่านิ้วเราไม่ลื่นดีนะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากไม่จำเป็นต้องติดเกรปเทปก็สามารถใช้งานได้หนึบๆดีครับแล้วก็ร่องเวลาวางนิ้วครับเขาจะมีเวาล์วเล็กๆนะครับก็สำหรับคนที่นิ้วเล็กๆเนี่ยน่าจะฟินมากแต่สำหรับผมดูนิ้วของผมดิมันค่อนข้างเต็มแล้วก็ล้นมากนะก็นั่นแหละด้วยความที่เมาส์เล็กนะครับคนมือใหญ่มาจับมันก็อาจจะเก๊ๆกลางๆนิดนึงแต่เราก็จับแบบฟิงเกอร์ทิปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช้งานได้ดีแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาก้อนเล็กครับ250มิลลิแอมป์นะครับเพื่อที่จะทำให้เมาส์เบาที่สุดนะครับก็ผมไม่แน่ใจเรื่องชั่วโมงการใช้งานครับคิดว่าน่าจะประมาณ 80-100 ชั่วโมงแหละด้วยปริมาณแบตด้วยชิปเซตที่ไม่ได้ประหยัดพลังงานเท่าไหร่ครับสมมติดูตัวเมาส์ผมรู้สึกว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้เอียงไปด้านหน้าหรือด้านหลังมากนะครับอันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรเลยเมาส์ราคานี้ครับตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับซึ่งเข้ามาเราจะเจอกับหน้าแรกนะครับในหน้าเรื่องของการ remap ปุ่มนะครับ DPI setting ครับปรับได้หลายสเตจสูงสุดอยู่ที่ 40,000 ครับเยอะมาก parameter setting ครับก็ polling rate ครับสูงสุดแค่ 1,000 ครับซึ่งเพียงพอแล้วสำหรับ 3395 นะครับ polling rate สูงสุดแน่นอนว่า 1,000 นะครับแล้วก็ค่าจากโรงงานเนี่ยเขาจะเซตมา250ด้วยนะก็ใครซื้อมาก็มาปรับในซอฟต์แวร์ก่อนนะโอเคครับความรู้สึกในการใช้งานขอย้ำว่าคลิปนี้เราพูดถึงเมาส์ราคา 1,000 บาทนะครับผมรู้สึกว่าเกินราคาเมาส์ตัวนี้ทำได้เกินราคาครับซึ่งถ้าเกิดมันพันปลายผมคิดว่าก็ยังโอเคนะครับด้วยเรื่องของคุณภาพงานประกอบอันนี้ถือว่า AAA เลยนะครับเกรด A นะครับเรื่องของสเปคภายในแน่นอนว่ามันก็เป็น3395เนอะไม่ใช่3955เหมือนในเมาส์อื่นๆในปัจจุบันนะครับแต่มันก็ตามราคาครับ3395ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็ MCU ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ MCU ที่ประหยัดพลังงานแล้วก็ประมวลผลอะไรไวเท่าไหร่แต่เท่าที่ได้ใช้งานมาผมไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นครับ3395ในปี2026ยังถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ความรู้สึกหนึ่งจากการที่ได้เล่นจริงๆผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้แม่งทั้งเบาทั้งลื่นคือฟีดเมาส์ตัวนี้มันลื่นมากนะครับลื่นกว่าที่เพื่อนๆคิดแน่นอนรู้สึกว่าเล่นเกมแนวแท็กไวๆอย่าง Overwatch เนี่ยโคตรมันโคตรสนุกนะครับมันมือของเรามันไม่รู้สึกถึงอาการล้าอะไรเลยเพราะความลื่นเพราะความเบาของเมาส์ตัวนี้แหละก็ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นคนมือเล็กตามหาเมาส์เล็กๆตามหาเมาส์ทรงซูเปอร์ไลท์ไซส์เล็กนะครับตัวนี้คิดว่าควรจะต้องมีเก็บไว้ด้วยราคาที่ไม่ได้แรงเกินไปด้วยงานประกอบด้วยคุณภาพด้วยความสวยของเขาคิดว่าน่าเก็บเหมือนกันนะสำหรับอะไรประมาณนี้แน่นอนครับปักตะกร้าไว้แล้วนะครับแล้วก็มี2สีให้เลือกขาวกับดำนะครับมี2รุ่นให้เลือกรุ่นที่มีเคเบิลคอยกับไม่มีนะครับเคเบิลคอยราคา100 บาทนะครับใครที่ยังไม่มีประดับโตก็เอารุ่นที่แถมเคเบิลคอยก็ได้นะประมาณนี้ครับเป็นเมาส์ที่คุ้มกับราคามากๆในช่วงครึ่งปีแรกตัวนี้ครับแนะนำว่าให้มีติดบ้านไว้นะครับไม่น่าจะผิดหวังครับสำหรับตัวนี้